หากเรามองย้อนกลับไปในห้วงเวลาเมื่อหลายแสนปีก่อนแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เป็นหมู่เกาะที่กระจัดกระจายอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบันในยุคน้ำแข็งไพลสโตซีนที่ระดับน้ำทะเลทั่วโลกลดต่ำลงผืนแผ่นดินเอเชียได้ทอดตัวยาวเชื่อมต่อกันเป็นผืนทวีปอันกว้างใหญ่ไพศาลที่นักธรณีวิทยาเรียกว่าซุนดาแลนด์แหลมมาลายูเกาะสุมาตราเกาะชวาและเกาะบอร์เนียวล้วนหลอมรวมเป็นแผ่นดินเดียวกันปกคลุมด้วยป่าดิบชื้นทุ่งหญ้าและภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นราว1,500,000 ปีก่อนท่ามกลางหุบเขาและริมฝั่งแม่น้ำโซโลบนเกาะชวากลุ่มมนุษย์ยุคแรกที่เรียกว่า Homo erectus ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเขาเป็นนักล่าและผู้เก็บของป่าเร่ร่อนไปตามฝูงสัตว์ใหญ่อย่างช้างสเตโกดอนและแรดโบราณพวกเขารู้จักการใช้ไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นและป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายรวมถึงรู้จักการกระเทาะหินภูเขาไฟให้เป็นเครื่องมือสับตัดอย่างหยาบๆการค้นพบโครงกระดูกของพวกเขาในปลายศตวรรษที่19ทำให้โลกได้รู้จักกับมนุษย์ชวาซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าพื้นดินแห่งนี้คือหนึ่งในอู่ประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของการวิวัฒนาการมนุษย์การเวลาล่วงเลยผ่านไปนับแสนปียุคน้ำแข็งสลับกับยุคอบอุ่นระดับน้ำทะเลขึ้นและลงจนกระทั่งเมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อนคริสตกาลมนุษย์สายพันธุ์ปัจจุบันหรือ Homo sapiens ได้เดินทางมาถึงพวกเขาฉลาดกว่ามีเครื่องมือที่ซับซ้อนกว่าและเริ่มกระจายตัวไปตามถ้ำต่างๆทั่วหมู่เกาะแต่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียไปตลอดกาลเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลนั่นคือการมาเยือนของชาวออสโตรนีเซียนชนกลุ่มนี้คือนักเดินเรือที่เก่งกาจที่สุดในยุคโบราณพวกเขาเริ่มต้นการอพยพจากเกาะไต้หวันล่องเรือแคนูแบบมีไม้ค้ำยันฝ่าเกลียวคลื่นของมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ลงมายังหมู่เกาะอินโดนีเซียการมาของชาวออสโตรนีเซียนไม่ใช่แค่การอพยพย้ายถิ่นฐานแต่พวกเขาได้นำพาสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมแห่งการดำรงชีพติดตัวมาด้วยพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงพรานป่าที่ร่อนเร่ไปวันๆอีกต่อไปแต่พวกเขารู้จักการปลูกข้าวนำมันเทศและเผือกมาเพาะปลูกรู้จักการเลี้ยงหมูและหมารู้จักการปั้นเครื่องปั้นดินเผาและที่สำคัญที่สุดคือพวกเขานำพากลุ่มภาษาออสโตรนีเซียนซึ่งต่อมาได้แตกแขนงออกเป็นภาษาท้องถิ่นนับร้อยภาษาทั่วอินโดนีเซียและกลายเป็นรากฐานของภาษาอินโดนีเซียในยุคปัจจุบันเมื่อผู้คนเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักสังคมเกษตรกรรมก็ก่อตัวขึ้นตามที่ราบลุ่มแม่น้ำและเชิงภูเขาไฟที่ดินอุดมสมบูรณ์หมู่บ้านเล็กๆเริ่มขยายตัวมีการแบ่งหน้าที่กันทำงานมีผู้นำชุมชนและมีกฎเกณฑ์ทางสังคมที่สืบทอดกันผ่านปากต่อปากซึ่งกลายเป็นรากฐานของอาดัตหรือกฎหมายจารีตประเพณีที่ยังคงฝังรากลึกในสังคมอินโดนีเซียจนถึงทุกวันนี้ในด้านจิตวิญญาณธรรมชาติรอบตัวคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูเขาไฟที่สูงตระหง่านและพ่นควันอยู่เนืองๆไม่ได้เป็นเพียงความน่าสะพรึงกลัวแต่คือที่ประทับของเทพเจ้าต้นไม้ใหญ่ท้องทะเลและผืนดินล้วนมีวิญญาณสิงสถิตพวกเขาสร้างอนุสาวรีย์หินขนาดใหญ่เช่นโต๊ะหินและแท่งหินตั้งเพื่อเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกแห่งคนเป็นและโลกแห่งวิญญาณบรรพบุรุษพวกเขาเชื่อว่าวิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับจะคอยปกปักรักษาและประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับลูกหลานหากได้รับการเส้นไหวที่ถูกต้องเมื่อเวลาดำเนินเข้าสู่ช่วงใกล้รุ่งอรุณแห่งยุคประวัติศาสตร์ราวศตวรรษที่1ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของหมู่เกาะอินโดนีเซียเริ่มแสดงศักยภาพที่แท้จริงหมู่เกาะเหล่านี้ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสองอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกโบราณนั่นคือจีนและอินเดียสายลมมรสุมที่พัดเปลี่ยนทิศทางทุกครึ่งปีได้พานักเดินเรือและพ่อค้าจากต่างแดนมาจอดพักเรือตามอ่าวต่างๆของเกาะสุมาตราและชวาสินค้าล้ำค่าของอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นทองคำเครื่องเทศเช่นการพลูและลูกจันเทกจากหมู่เกาะมอลุกะไม้หอมและยางไม้กลิ่นหอมเหล่านี้ได้ดึงดูดนำพาเรือสำเภาจากอินเดียและตะวันออกกลางให้เข้ามาทำการค้าการติดต่อค้าขายในช่วงต้นคริสตศตวรรษได้นำเข้าสิ่งที่เรียกว่าการทำให้เป็นอินเดียเข้ามาสู่ชนพื้นเมืองอย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ไม่ใช่การล่าอาณานิคมด้วยกำลังทหารผู้นำท้องถิ่นของหมู่เกาะอินโดนีเซีย
เป็นผู้เลือกสรรและรับเอาวัฒนธรรมอินเดียเข้ามาด้วยความสมัครใจ พวกเขารับเอาคติความเชื่อเรื่องเทวราชาที่ยกย่องกษัตริย์ให้เป็นดั่งร่างอวตารของถวยเทพนำตัวอักษรปัลลวะและภาษาสันสกฤตมาใช้จารึกเรื่องราวและรับเอาศาสนาพราหมณ์อินดูรวมทั้งพระพุทธศาสนาเข้ามาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมเรื่องวิญญาณนิยมอย่างกลมกลืนในศตวรรษที่ 7 บนเกาะสุมาตราบริเวณลุ่มแม่น้ำหมู่สี่เมืองปาเลมบังในปัจจุบันอาณาจักรทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งแรกได้ถือกำเนิดขึ้นนั่นคืออาณาจักรศรีวิชัยศรีวิชัยไม่ได้เน้นการครอบครองดินแดนอันกว้างใหญ่บนแผ่นดินแต่เป็นอาณาจักรแห่งท้องทะเลที่ใช้กองเรือที่เข้มแข็งควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างช่องแคบมะละกาและช่องแคบสุนดากองเรือของศรีวิชัยผูกขาดเส้นทางการค้าระหว่างจีนและอินเดียเก็บภาษีเรือสินค้าทุกลำที่ผ่านทางความมั่งคั่งมหาศาลนี้ถูกนำมาบำรุงพระพุทธศาสนานิกายมหายานจนศรีวิชัยกลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาทางศาสนาที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคภิกษุอี้จิงนักเดินทางชาวจีนที่แวะพักที่นี่ในศตวรรษที่ 7 ได้บันทึกไว้ว่ามีพระภิกษุนับพันรูปศึกษาพระธรรมอยู่ที่นี่ด้วยมาตรฐานเดียวกับในอินเดียในขณะที่ศรีวิชัยครองความเป็นใหญ่เหนือเกลียวคลื่นบนที่ราบอุดมสมบูรณ์ของตอนกลางเกาะชวาอาณาจักรที่เน้นการเกษตรกรรมและการสร้างสรรค์สถาปัตยกรรมก็กำลังรุ่งเรืองนั่นคือราชวงศ์ไสเลนทระและราชวงศ์สันชัยแห่งอาณาจักรมตารัมโบราณกษัตริย์แห่งชวาสั่งสมความมั่งคั่งจากผลผลิตทางการเกษตรที่หล่อเลี้ยงด้วยเท่าภูเขาไฟพวกเขาเกณฑ์แรงงานชาวนาและช่างฝีมือนับหมื่นคนเพื่อสลักสลาวหินภูเขาไฟสร้างศาสนสถานเพื่อสะท้อนความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์และคติจักรวาลวิทยาในช่วงศตวรรษที่ 9 ราชวงศ์ไสเลนทระได้สร้างมหาเจดีย์บุโรพุทโธซึ่งเป็นพุทธสถานขนาดใหญ่ที่สุดในโลกรูปทรงสถูปจำลองแผนผังของภูเขาพระสุเมนและหนทางสู่การตรัสรู้ตามคติมหายานในขณะเดียวกันราชวงศ์สันชัยซึ่งนับถือฮินดูก็ได้สร้างหมู่ปราสาทปรัมบนันที่ยิ่งใหญ่อลังการเพื่อถวายแด่พระศิวะการคงอยู่ของศาสนสถานสองแห่งนี้ในอาณาบริเวณใกล้เคียงกันเป็นประจักษ์พยานถึงความประนีประนอมและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของสองศาสนาในยุคโบราณล่วงเข้าสู่ศตวรรษที่ 13 ศูนย์กลางอำนาจบนเกาะชวาได้เคลื่อนย้ายไปทางตะวันออกนำไปสู่การก่อกำเนิดอาณาจักรที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นจุดสูงสุดของอารยธรรมฮินดูชวาและเป็นแรงบันดาลใจให้กับขอบเขตประเทศอินโดนีเซียในยุคปัจจุบันนั่นคืออาณาจักรมัชฌปาหิตจุดเริ่มต้นของมัชฌปาหิตเต็มไปด้วยกลศึกและการเมืองระดับโลกราเดนวิจัยยะผู้ก่อตั้งอาณาจักรได้ใช้ความฉลาดหลอกใช้กองทัพมองโกของกุบไลคานที่ถูกส่งมาปราบปรามเกาะชวาให้ไปทำลายศัตรูทางการเมืองของตนจนสิ้นซากก่อนจะหักหลังและขับไล่กองทัพมองโกที่กำลังอ่อนล้าออกไปจากเกาะชวาได้สำเร็จในปีค.ศ. 1293 มัชฌปาหิตก้าวขึ้นสู่ยุคทองในศตวรรษที่ 14 ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ฮายัมวูรุกและมหาเสนาบดีผู้เก่งกาจและทะเยอทะยานนามว่ากะจะมาดากะจะมาดาได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณอันลือลั่นที่เรียกว่าสุมภะปาลปะว่าเขาจะไม่งดเว้นการกินเครื่องเทศหรือการเสพสุขจนกว่าจะสามารถรวบรวมหมู่เกาะทั้งหมดในนูซันตาราหรือดินแดนหมู่เกาะให้อยู่ภายใต้ธงของมัชฌปาหิตด้วยกองเรือรบที่ทรงอานุภาพมัชฌปาหิตสามารถขยายอิทธิพลครอบคลุมตั้งแต่เกาะสุมาตราแหลมมาลายูชวาบอร์เนียวสุลาเวสีไปจนถึงหมู่เกาะมาลุกูและปาปัวทางตะวันออกยุคนี้คือยุคที่การค้าขายทางมาเลเฟื่องฟูวรรณกรรมชวาโบราณได้รับการประพันธ์ศิลปะและสถาปัตยกรรมถูกหล่อหลอมจนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่าศิลปะแบบมัชฌปาหิตแต่ไม่มีความยิ่งใหญ่ใดคงอยู่ค้ำฟ้าเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 15 อาณาจักรมัชฌปาหิตเริ่มเสื่อมถอยลงจากสงครามแย่งชิงราชสมบัติภายในราชวงศ์ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางการค้าและบริบทของโลก
เมืองท่าต่างๆตามชายฝั่งตอนเหนือของเกาะชวาเริ่มแข็งข้อและประกาศตนเป็นอิสระ ในขณะที่ศูนย์กลางของอำนาจของอาณาจักรมัชปาหิตบนเกาะชวากำลังสั่นคลอนจากความขัดแย้งภายใน สายลมมรสุมจากมหาสมุทรอินเดียได้พัดพาความเปลี่ยนแปลงระลอกใหม่เข้ามาเทียบท่า ความเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของกองทัพที่มุ่งหวังจะพิชิตดินแดน แต่มากับรอยยิ้มของพ่อค้า มิตรภาพและความเชื่อใหม่ ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมา พ่อค้าชาวอาหรับ เปอร์เซีย และชาวอินเดียจากแคว้นกุชราตได้เดินทางมาค้าขายตามเมืองท่าชายฝั่งของเกาะสุมาตราและชวาอย่างเนืองแน่น พวกเขาไม่ได้นำมาแค่ผ้าใสหรือเครื่องปั้นดินเผา แต่ได้นำพาศาสนาอิสลามเข้ามาเผยแพร่ด้วย การหยั่งรากของอิสลามในหมู่เกาะอินโดนีเซียเป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง เพราะเป็นการผสมผสานอย่างสันติและแนบเนียน ชนชั้นปกครองตามเมืองท่าต่างๆเริ่มเข้ารับอิสลามเพื่อสร้างพันธมิตรทางการค้ากับพ่อค้ามุสลิมที่กำลังกุมเศรษฐกิจของภูมิภาค ในขณะเดียวกันนักบวชนิกายซูฟีซึ่งเป็นสายรหัสในของอิสลามก็ได้เดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาด้วยแนวทางที่เน้นจิตวิญญาณและความเร้นลับซึ่งสอดรับกับความเชื่อดั้งเดิมเรื่องวิญญาณนิยมและคติแบบพราหมณ์พุทธที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือดของชาวชวาได้อย่างประหลาดบนเกาะชวามีตำนานการแผ่ศาสนาของกลุ่มนักบุญทั้ง 9ที่เรียกว่าวาลีซองโกพวกเขาเป็นอัจฉริยะในการใช้กุศโลบายทางวัฒนธรรมแทนที่จะทำลายล้างความเชื่อเก่าพวกเขากลับนำศิลปะท้องถิ่นอย่างหนังตะลุงชวาวายังกุลิตและวงดนตรีมโหรีกาเมลันมาใช้เป็นสื่อกลางในการสอดแทรกคำสอนของคัมภีร์อัลกุรอานทำให้ชาวบ้านซึมซับอิสลามผ่านมหรสพที่พวกเขาคุ้นเคยอิสลามจึงค่อยๆแทรกซึมจากเมืองท่าชายฝั่งตอนเหนือเข้าสู่ชุมชนเกษตรกรรมในแผ่นดินตอนในเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 16 รัฐสุลต่านอิสลามได้ผงาดขึ้นแทนที่อาณาจักรเก่าอาณาจักรเดอร์มักกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่เข้ายึดครองซากปรักพังของมัชปาหิตก่อนที่อำนาจจะเปลี่ยนมือไปสู่รัฐสุลต่านมาตารัมเซาตาเนตซึ่งสามารถรวบรวมแผ่นดินชวาส่วนใหญ่ให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้งทั้งฝั่งสุมาตรารัฐสุลต่านอาเจก็ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่แข็งแกร่งจนได้รับสมญานามว่าระเบียงแห่งเมกกะในฐานะจุดแวะพักของผู้แสวงบุญและศูนย์กลางการศึกษาอิสลามแต่ในขณะที่อารยธรรมอิสลามกำลังแบ่งบานกลิ่นหอมอันเย้ายวนของเครื่องเทศก็ได้ลอยข้ามมหาสมุทรไปไกลถึงทวีปยุโรปในยุคนั้นการพลูลูกจันเทศและดอกจันจากหมู่เกาะมาลุกูหรือที่ชาวยุโรปเรียกว่าหมู่เกาะเครื่องเทศมีค่าดั่งทองคำมันถูกใช้ทั้งในการถนอมอาหารปรุงรสและเป็นยารักษาโรคพ่อค้าคนกลางชาวอาหรับและเวนิสผูกขาดเส้นทางนี้มานานจนกระทั่งนักเดินเรือชาวโปรตุเกสค้นพบเส้นทางอ้อมแหลมกูดโฮปมายังเอเชียได้สำเร็จในปีค.ศ. 1511 กองเรือรบโปรตุเกสภายใต้การนำของอัฟฟองโซเดออัลบูเคอร์คีได้บุกเข้าโจมตีและยึดครองมาลากาศูนย์กลางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคการล่มสลายของมาลากาเป็นเสมือนสัญญาณเตือนภัยว่ายุคแห่งการค้าเสรีที่ทุกคนสามารถแวะเวียนมาแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้อย่างสันติกำลังจะจบลงโปรตุเกสไม่รอช้าพวกเขาส่งเรือมุ่งหน้าต่อไปยังหมู่เกาะมาลุกูทันทีเพื่อผูกขาดแหล่งผลิตเครื่องเทศโดยตรงแม้โปรตุเกสจะสร้างป้อมปราการและพยายามกอบโกยผลประโยชน์แต่พวกเขาก็ขาดแคลนกำลังคนและต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักจากรัฐสุลต่านเตอร์นาเตะและติโดเรในพื้นที่อิทธิพลของโปรตุเกสจึงจำกัดอยู่เพียงบางเกาะเท่านั้นทว่าการมาเยือนของโปรตุเกสเป็นเพียงปฐมบทของพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะพัดกระหน่ำหมู่เกาะแห่งนี้ปลายศตวรรษที่ 16ชนชาติที่เชี่ยวชาญการเดินเรือและการค้าพาณิชย์ยิ่งกว่าได้ปรากฏตัวขึ้นที่เส้นขอบฟ้าพวกเขามาพร้อมกับปืนใหญ่เรือสำเภาที่ทันสมัยและระบบทุนนิยมที่โหดร้ายที่สุดในยุคนั้นนั่นคือการเดินทางมาถึงของชาวดัตช์ในปีค.ศ. 1596
กองเรือสัญชาติดัตช์ภายใต้การนำของคอร์เนลิส เดอฮาวต์มันได้ทอดสมอลงที่ท่าเรือบันเตนบนเกาะชวา แม้การเดินทางครั้งแรกของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งพฤติกรรมที่ก้าวร้าวและสูญเสียลูกเรือไปมากมายแต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่งเพราะชาวยุโรปชาตินี้ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเขาสามารถเดินเรือข้ามโลกมายังแหล่งกำเนิดเครื่องเทศได้โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเพื่อป้องกันการแข่งขันกันเองและเพิ่มอำนาจในการต่อรองรัฐบาลดัตช์จึงได้รวบรวมบริษัทการค้าเล็กๆเข้าด้วยกันก่อตั้งเป็นบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์หรือที่รู้จักกันในนาม VOC ในปีค.ศ. 1602นี่ไม่ใช่แค่บริษัทธรรมดาแต่มันคือบรรษัทข้ามชาติแห่งแรกของโลกที่มีการออกหุ้นให้ประชาชนทั่วไปซื้อขายและที่สำคัญรัฐบาลดัตช์ได้มอบอำนาจเด็ดขาดให้ VOC สามารถมีกองทัพเป็นของตัวเองสามารถสร้างป้อมปราการประกาศสงครามและทำสนธิสัญญากับกษัตริย์ท้องถิ่นได้ราวกับว่า VOC คือรัฐอิสระรัฐหนึ่งเลยทีเดียวเป้าหมายของ VOC ชัดเจนและเลือดเย็นนั่นคือผูกขาดการค้าเครื่องเทศแบบเบ็ดเสร็จผู้ที่ทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริงอย่างโหดร้ายที่สุดคือยานปีเตอร์ซูนคูนข้าหลวงใหญ่แห่ง VOC เขามองเห็นว่าหมู่เกาะมาลุกูที่ห่างไกลนั้นควบคุมยากจึงตัดสินใจสร้างศูนย์กลางบัญชาการแห่งใหม่บนเกาะชวาในปีค.ศ. 1619 กองทัพ VOC ได้บุกทำลายเมืองจาการ์ตาจนราบเป็นหน้ากลองและสร้างเมืองใหม่ทับลงไปบนกองเท่าฐานพร้อมตั้งชื่อว่าปัตตาเวียซึ่งก็คือกรุงจาการ์ตาในปัจจุบันปัตตาเวียกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของดัตช์ที่แผ่ขยายหนวดปลาหมึกออกไปควบคุมทั้งภูมิภาควิธีการควบคุมของ VOC นั้นเต็มไปด้วยความทารุณกรรมตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือโศกนาฏกรรมที่หมู่เกาะบันดาแหล่งผลิตลูกจันเทศแห่งเดียวในโลกณเวลานั้นเมื่อชาวพื้นเมืองบันดาฝ่าฝืนคำสั่งผูกขาดและแอบขายเครื่องเทศให้ชาติอื่นคูนได้สั่งนำกองทัพเข้ากวาดล้างสังหารหมู่ผู้นำท้องถิ่นและชาวเกาะไปเกือบทั้งหมดผู้รอดชีวิตถูกจับเป็นทาสและดัตช์ได้นำทาสจากที่อื่นเข้ามาปลูกจันเทศแทนเพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ทุกเม็ดจะตกอยู่ในมือของบริษัทแต่เพียงผู้เดียวกองเรือรบของ VOC คอยลาดตระเวนไปตามหมู่เกาะหากพบการปลูกกลานพลูหรือลูกจันเทศนอกพื้นที่ควบคุมพวกเขาจะเผาทำลายต้นไม้และสังหารผู้คนอย่างไร้ความปราณีด้วยอำนาจผูกขาดนี้ VOC นำความมั่งคั่งมหาศาลกลับสู่เนเธอร์แลนด์สร้างยุคทองให้กับประเทศแม่แต่ในขณะเดียวกันบริษัทที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่คับฟ้ากลับเน่าเฟะจากภายในการคอร์รัปชันการลักลอบค้าขายส่วนตัวของเจ้าหน้าที่และค่าใช้จ่ายในการทำสงครามที่บานปลายทำให้ VOC ประสบภาวะขาดทุนอย่างหนักในที่สุดชาวดัตช์เองยังล้อเลียนตัวย่อ VOC ว่าย่อมาจาก Vergaan unter Corruptie ซึ่งแปลว่าพังทลายเพราะคอร์รัปชันเมื่อถึงวันสิ้นปีคริสตศักราช 1799 VOC ก็ถูกประกาศล้มละลายรัฐบาลเนเธอร์แลนด์จึงเข้ามาเทคโอเวอร์และเปลี่ยนสถานะหมู่เกาะแห่งนี้ให้กลายเป็นอาณานิคมของรัฐโดยตรงภายใต้ชื่อหมู่เกาะอีสต์อินดีสของดัตช์การเปลี่ยนผ่านจากบริษัทมาสู่รัฐบาลไม่ได้ทำให้ชีวิตของชาวพื้นเมืองดีขึ้นกลับกันมันยิ่งทวีความตึงเครียดนำไปสู่สงครามต่อต้านครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามชวาหรือ Java War คริสตศักราช 1825 ถึง 1830 นำโดยเจ้าชายดิปโพเนโกโรแม้ดัตช์จะเป็นฝ่ายชนะและจับกุมเจ้าชายได้ด้วยกลลวงแต่สงครามครั้งนี้ก็ทำให้ท้องพระคลังของเนเธอร์แลนด์แทบจะว่างเปล่าเพื่อถอนทุนคืนจากสงครามรัฐบาลดัตช์ได้นำระบบที่ขูดรีดที่สุดในประวัติศาสตร์อาณานิคมมาใช้นั่นคือระบบปลูกพืชบังคับหรือ Culture Stelsel หรือ Cultivation System ในปีคริสตศักราช 1830ระบบนี้บีบบังคับให้ชาวนาชวาต้องแบ่งที่ดินทำกินของตน20%เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจที่ดัตช์ต้องการเช่นกาแฟน้ำตาลชาและครามหรือหากไม่มีที่ดินก็ต้องไปเป็นแรงงานฟรีให้รัฐบาลดัตช์นาน66 วันต่อปี
ผลผลิตเหล่านี้ต้องขายให้รัฐบาลในราคาที่ถูกแสนถูกเพื่อนำไปทำกำไรมหาศาลในยุโรปผลลัพธ์ของนโยบายนี้ทำให้เนเธอร์แลนด์ร่ำรวยมหาศาลเงินทุนจากอินโดนีเซียถูกนำไปสร้างทางรถไฟและพัฒนาประเทศแม่ให้เจริญรุ่งเรืองแต่สำหรับชาวชวามันคือฝันร้ายทุ่งนาที่เคยปลูกข้าวถูกแย่งชิงไปปลูกกาแฟและอ้อยนำไปสู่ภาวะอดอยากครั้งใหญ่โรคระบาดและความยากจนแสนสาหัสที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่นความทุกข์ระทมของชาวพื้นเมืองถูกบรรยายไว้อย่างสะเทือนใจในนวนิยายชื่อดังเรื่อง Max Havelaar ซึ่งตีพิมพ์ในปีคริสตศักราช 1860 และได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปจนบีบให้ดัตช์ต้องยกเลิกระบบนี้ในที่สุดเมื่อก้าวเข้าสู่รุ่งอรุณของศตวรรษที่ 20 รัฐบาลดัตช์พยายามชดเชยความผิดพลาดในอดีตด้วยการประกาศนโยบายจริยธรรมโดยอ้างว่าเพื่อตอบแทนบุญคุณชาวพื้นเมืองมีการสร้างระบบชลประทานส่งเสริมการอพยพเพื่อลดความแออัดและที่สำคัญที่สุดคือการให้การศึกษาแก่ลูกหลานชนชั้นนำชาวพื้นเมืองนโยบายจริยธรรมที่รัฐบาลดัตช์นำมาใช้ในต้นศตวรรษที่ 20 เปรียบเสมือนดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงผู้ปกครองอาณานิคมเสียเองการเปิดโอกาสให้ลูกหลานชนชั้นนำชาวพื้นเมืองได้รับการศึกษาแบบตะวันตกไม่ว่าจะเป็นในปัตตาเวียหรือส่งไปเรียนไกลถึงเนเธอร์แลนด์ได้สร้างปัญญาชนกลุ่มใหม่ขึ้นมาปัญญาชนเหล่านี้ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ชาวชวาชาวซุนดาหรือชาวมินังกะเบาอีกต่อไปแต่การศึกษาได้เปิดตาให้พวกเขาเห็นความอายุติธรรมและเริ่มตั้งคำถามถึงสิทธิในการปกครองตนเองประกายไฟแห่งชาตินิยมถูกจุดขึ้นอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 1908 โดยการก่อตั้งสมาคมบูดีอุโตโมแม้ในช่วงแรกจะเป็นเพียงการรวมตัวเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและการศึกษาของชาวชวาแต่มันคือหมุดหมายสำคัญที่ชาวอินโดนีเซียยกย่องให้เป็นวันแห่งการตื่นรู้แห่งชาติหรือกะบังกิตันนาซิโอนันหลังจากนั้นขบวนการมวลชนก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วซาเร็กอิสลามถือกำเนิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1912 เริ่มต้นจากการรวมกลุ่มของพ่อค้ามุสลิมเพื่อต่อรองทางการค้าก่อนจะลุกลามกลายเป็นขบวนการทางการเมืองที่มีสมาชิกนับล้านคนทั่วหมู่เกาะเรียกร้องความยุติธรรมและต่อต้านการขูดรีดของดัตช์แต่เหตุการณ์ที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างชาติอินโดนีเซียเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 1928 เมื่อกลุ่มเยาวชนจากหลากหลายเกาะหลากหลายเผ่าพันธุ์และหลากหลายศาสนาได้มารวมตัวกันในการประชุมเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 2และร่วมกันกล่าวคำสาบานที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งประวัติศาสตร์นั่นคือซุมปะเปอร์มูดาหรือคำปฏิญาณของเยาวชนพวกเขาประกาศจุดยืน3ประการแผ่นดินเกิดผืนเดียวคืออินโดนีเซียชาติเดียวคือชาติอินโดนีเซียภาษาแห่งความสามัคคีภาษาเดียวคือภาษาอินโดนีเซียหรือบาฮาซาอินโดนีเซียการประกาศใช้ภาษาอินโดนีเซียซึ่งดัดแปลงมาจากภาษามาลายูทางการค้าเป็นหมากกระดานที่ชาญฉลาดมากเพราะมันไม่ได้ยกย่องภาษาของชนกลุ่มใหญ่อย่างภาษาชวาขึ้นมาข่มชนกลุ่มน้อยแต่เป็นภาษาที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และใช้สื่อสารร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมในยุคนี้เองที่บุรุษหนุ่มผู้มีวาทศิลป์อันร้อนแรงได้ก้าวขึ้นมาบนเวทีประวัติศาสตร์นามของเขาคือซูกาโนนักศึกษาปริญญาตรีด้านสถาปัตยกรรมผู้ก่อตั้งพรรคแห่งชาติอินโดนีเซีย PNI ซูกาโนมีพรสวรรค์ในการปราศัยที่สามารถสะกดผู้ฟังนับหมื่นให้คล้อยตามเขาเรียกร้องเอกราชอย่างเต็มรูปแบบปฏิเสธการประนีประนอมกับดัตช์ส่งผลให้รัฐบาลอาณานิคมตอบโต้ด้วยความเด็ดขาดซูกาโนรวมถึงผู้นำคนสำคัญอย่างโมฮัมหมัดฮัตตาถูกจับกลุ่มและเนรเทศไปคุมขังในเกาะที่ห่างไกลขบวนการชาตินิยมดูเหมือนจะถูกบดขยี้จนแหลกสลายจนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ 20 สงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นบุกตะลุยลงมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีค.ศ. 1942 กองทัพดัตช์ที่เคยยิงพยองและปกครองหมู่เกาะนี้มานานกว่า 300 ปีกลับยอมแพ้และล่มสลายลงภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
ภาพของทหารผิวขาวที่ถูกทหารเอเชียต้อนเข้าค่ายกักกันได้ทำลายมายาคติแห่งความเหนือกว่าของชาวยุโรปลงอย่างราบคาบในสายตาของชาวอินโดนีเซียในช่วงแรกชาวอินโดนีเซียต้อนรับกองทัพญี่ปุ่นในฐานะผู้ปลดปล่อยญี่ปุ่นใช้โฆษณาชวนเชื่อเรียกร้องความร่วมมือในฐานะพี่ชายคนโตแห่งเอเชียพวกเขาปล่อยตัวซูกาโนและฮัตตาจากการเนรเทศและอนุญาตให้ใช้ภาษาอินโดนีเซียและชักธงชาติอินโดนีเซียหรือธงเมระปูติได้เป็นครั้งแรกแต่ไม่นานความเป็นจริงอันโหดร้ายก็ปรากฏการยึดครองของญี่ปุ่นนั้นโหดเหี้ยมและรีดนาทาเรนยิ่งกว่าดัตช์ทรัพยากรทั้งหมดทั้งข้าวน้ำมันและเหล็กถูกสูบออกไปเพื่อสนับสนุนเครื่องจักรสงครามของญี่ปุ่นชายหนุ่มชาวอินโดนีเซียนับล้านคนถูกเกณฑ์ไปเป็นโรมูชาหรือแรงงานทาสเพื่อสร้างทางรถไฟและป้อมปราการทั่วเอเชียพวกเขาต้องทำงานหนักอดอยากและล้มตายด้วยโรคระบาดนับแสนคนเป็นรอยด่างดำที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคนี้อย่างไรก็ตามการยึดครองของญี่ปุ่นได้ทิ้งมรดกชิ้นสำคัญที่ดัตช์ไม่เคยให้นั่นคือการฝึกอาวุธญี่ปุ่นได้ก่อตั้งกองกำลังป้องกันตนเองที่เรียกว่าเปตาหรือเพมเบลาตานะอาอีรขึ้นมาโดยฝึกฝนเยาวชนอินโดนีเซียให้รู้จักยุทธวิธีทางทหารและการใช้อาวุธเพื่อเตรียมไว้รับมือกับการยกพลขึ้นบกของฝ่ายสัมพันธมิตรกองกำลังนี้เองจะกลายเป็นแกนหลักของกองทัพแห่งชาติอินโดนีเซียในเวลาต่อมาเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางปีค.ศ. 1945 สถานการณ์ของญี่ปุ่นเข้าสู่ภาวะวิกฤตระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิบีบให้จักรวรรดิญี่ปุ่นต้องยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันที่ 15 สิงหาคม ค.ศ. 1945 ข่าวการยอมแพ้ของญี่ปุ่นสร้างสูญญากาศทางอำนาจขึ้นในอินโดนีเซียญี่ปุ่นหมดอำนาจแล้วส่วนดัตช์ก็ยังเดินทางกลับมาไม่ถึงกลุ่มเยาวชนหัวรุนแรงหรือเปอร์มูดาเล็งเห็นว่านี่คือโอกาสทองที่พลาดไม่ได้พวกเขาบุกไปลักพาตัวซูกาโนและฮัตตาในยามวิกาลพาไปซ่อนตัวที่เมืองเรงกัสเดงกลอกเพื่อกดดันไม่ให้ผู้นำทั้งสองรอคอยการมอบเอกราชจากญี่ปุ่นตามกำหนดการเดิมแต่ต้องประกาศเอกราชด้วยน้ำมือของชาวอินโดนีเซียเองทันทีเสียงประกาศเอกราชในเช้าวันที่ 17 สิงหาคม ค.ศ. 1945 อาจฟังดูเรียบง่ายและสั้นกระชับแต่มันคือจุดชนวนของพายุลูกใหม่ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียเพราะแม้ชาวอินโดนีเซียจะประกาศตัวเป็นไทยแต่รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ที่เพิ่งฟื้นตัวจากสงครามในยุโรปไม่เคยมีความคิดที่จะปล่อยอู่ข้าวอู่น้ำที่ทำกำไรมหาศาลแห่งนี้ให้หลุดมือไปปลายปีค.ศ. 1945 กองกำลังสัมพันธมิตรโดยนำโดยอังกฤษได้ยกพลขึ้นบกที่อินโดนีเซียเพื่อปลดอาวุธทหารญี่ปุ่นและปลดปล่อยเฉลยศึกชาวตะวันตกแต่สิ่งที่ทำให้ชาวอินโดนีเซียโกรธแค้นจนถึงขีดสุดคืออังกฤษได้พาเจ้าหน้าที่อาณานิคมของดัตช์หรือ NICA แฝงตัวกลับเข้ามาด้วยจุดประสงค์ของดัตช์ชัดเจนนั่นคือการรื้อฟื้นระเบียบอาณานิคมกลับมาอีกครั้งความตึงเครียดปะทุขึ้นกลายเป็นความรุนแรงทั่วประเทศแต่ไม่มีที่ใดจะนองเลือดและเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ได้เท่ากับสมรภูมิสุราบายาในเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1945 เมื่อกองทัพอังกฤษเรียกร้องให้ชาวอินโดนีเซียในเมืองสุราบายาวางอาวุธและยอมจำนนกลุ่มเยาวชนและประชาชนกลับตอบโต้ด้วยการลุกฮือบุงโตโมนักจัดรายการวิทยุหนุ่มคนหนึ่งได้ใช้คลื่นวิทยุกระจายเสียงปลุกระดมมวลชนด้วยถ้อยคำที่เร่าร้อนเรียกร้องให้ชาวอินโดนีเซียสู้จนหยดสุดท้ายการต่อสู้ตามท้องถนนดำเนินไปอย่างดุเดือดแม้อังกฤษจะใช้ทั้งเครื่องบินรบปืนใหญ่และเรือรบถล่มเมืองจนย่อยยับและมีชาวอินโดนีเซียเสียชีวิตนับหมื่นคนแต่ความกล้าหาญพลีชีพครั้งนี้ได้ส่งสารถึงประชาคมโลกว่านี่ไม่ใช่การก่อกวนของกบฏกลุ่มเล็กๆตามที่ดัตช์กล่าวอ้างแต่นี่คือสงครามของคนทั้งชาติที่ยอมตายดีกว่ากลัดไปเป็นทาสปัจจุบันวันที่ 10 พฤศจิกายนถูกยกย่องให้เป็นวันวีรบุรุษหรือฮาริพาลวานของอินโดนีเซียในช่วงปีค.ศ. 1945 ถึง 1949 การต่อสู้เพื่อเอกราชดำเนินไปในสองสมรภูมิคู่ขนานกันนั่นคือสมรภูมิการทูตและสมรภูมิรบแบบกองโจรบนโต๊ะเจรจาซูกาโนและฮัตตาพยายามประนีประนอมกับดัตช์ผ่านสนธิสัญญาหลายฉบับแต่ดัตช์มักจะฉีกสัญญาและเปิดฉากโจมตีทางทหารที่พวกเขาเรียกว่าปฏิบัติการรักษาสันติภาพ
ดัตช์สามารถยึดเมืองหลวงและจับกุมตัวซูการโนรวมถึงคณะรัฐบาลไปคุมขังได้สำเร็จในปีคศ 1948 แต่ในขณะที่รัฐบาลถูกจับกองทัพของอินโดนีเซียกลับไม่ยอมจำนนนายพลซูดิรมันผู้บัญชาการทหารสูงสุดวัยหนุ่มแม้จะป่วยหนักด้วยวัณโรคจนต้องมีคนหามเปรแต่เขาก็ยังคงนำกองกำลังทหารและประชาชนหลบหนีเข้าป่าเปิดฉากสงครามกองโจรที่ทำให้กองทัพดัตช์ต้องสูญเสียอย่างหนักและไม่สามารถควบคุมพื้นที่นอกเขตเมืองได้เลยในที่สุดแรงกดดันก็มาจากไม่เพียงปลายกระบอกปืนแต่มาจากเวทีโลกสหประชาชาติประณามการกระทำของเนเธอร์แลนด์และที่สำคัญที่สุดสหรัฐอเมริกาได้ขู่ว่าจะตัดเงินช่วยเหลือฟื้นฟูประเทศมาร์แชลแพลนหากเนเธอร์แลนด์ยังดึงดันจะทำสงครามในอาณานิคมดัตช์ที่กำลังล้มละลายจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับความพ่ายแพ้ในเดือนธันวาคมคศ 1949 ณ การประชุมโต๊ะกลมที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ได้ส่งมอบอำนาจอธิปไตยให้กับอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการยกเว้นพื้นที่ปาปัวตะวันตกอินโดนีเซียจึงได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์เป็นการปิดฉากยุคอาณานิคมอันยาวนานกว่า3 ศตวรรษเมื่อควันปืนจางลงอินโดนีเซียในฐานะรัฐเอกราชกลับต้องเผชิญกับศัตรูตัวใหม่นั่นคือความแตกแยกภายในช่วงทศวรรษ 1950 รัฐบาลอินโดนีเซียนำระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภามาใช้แต่ประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ศาสนาและอุดมการณ์พรรคการเมืองนับ10 พรรคต่างแย่งชิงอำนาจรัฐบาลผสมล้มลุกคลุกคลานเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีแทบทุกปีการพัฒนาประเทศหยุดชะงักและเกิดกบฏแบ่งแยกดินแดนในหลายพื้นที่ทั้งในสุมาตราสุลาเวสีและมาลุกูซูคาโนผู้นำซึ่งเปรียบเสมือนบิดาแห่งชาติทนเห็นประเทศที่เขาสร้างมากับมือแตกสลายไม่ได้ในปีคศ 1959 เขาจึงตัดสินใจยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญและประกาศใช้ประชาธิปไตยแบบชี้นำหรือ Guided Democracy ซึ่งเป็นการรวบอำนาจเด็ดขาดมาไว้ที่ตัวเขาเองยุคนี้ต่อมาถูกเรียกว่ายุคระเบียบเก่าหรือ Orde Lamaซูคาโนกลายเป็นผู้เผด็จการผู้มีบารมีเขาเชื่อว่าอินโดนีเซียไม่เหมาะกับประชาธิปไตยตะวันตกเขาจึงสร้างอุดมการณ์ที่เรียกว่านาซาคอมซึ่งมาจาก Nationalisme ชาตินิยมอากามาศาสนาและคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ขึ้นมาเพื่อพยายามประสานรอยร้าวระหว่าง3 เสาหลักที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศนั่นคือกองทัพกลุ่มชาวมุสลิมและพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซียหรือ PKI ซึ่งในเวลานั้น PKI เติบโตจนเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ3ของโลกรองจากโซเวียตและจีนบนเวทีโลกซูคาโนกลายเป็นร็อกสตาร์ทางการเมืองเขาเป็นหัวหอกจัดประชุมบันดุงในปีคศ 1955 รวบรวมประเทศในเอเชียและแอฟริกาเพื่อต่อต้านจักรวรรดินิยมนำไปสู่การก่อตั้งขบวนการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือ Non-Aligned Movementเขามีนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวประกาศนโยบายบทขยี้มาเลเซียเพราะมองว่าการก่อตั้งประเทศมาเลเซียคือแผนการร้ายของอังกฤษและถึงขั้นถอนอินโดนีเซียออกจากการเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติแต่ในขณะที่ซูคาโนกำลังสร้างภาพลักษณ์ความยิ่งใหญ่บนเวทีโลกทุ่มเงินมหาศาลสร้างอนุสาวรีย์ขนาดยักษ์เช่นอนุสาวรีย์แห่งชาติหรือโมนัสในจาการ์ตาและสนามศิลาเพื่อเป็นหน้าเป็นตาเศรษฐกิจภายในประเทศกลับพังพินาศอัตราเงินเฟ้อพุ่งทะยานทะลุ 600% ประชาชนต้องเข้าคิวรอรับปันส่วนข้าวสารโครงสร้างพื้นฐานเสื่อมถอยยิ่งไปกว่านั้นการพยายามรักษาสมดุลแบบนาซาคอมของเขากำลังจะถึงทางตันกองทัพบกซึ่งต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างรุนแรงและพรรค PKI ที่กำลังขยายอิทธิพลไปสู่ชาวนาและกรรมกรต่างฝ่ายต่างจ้องตากันอย่างหวาดระแวงและรอเพียงวันที่จะเปิดศึกสายเลือดเพื่อแย่งชิงอำนาจเบ็ดเสร็จบรรยากาศในอินโดนีเซียช่วงกลางปีคศ 1956 จึงเปรียบเสมือนภูเขาไฟที่รอวันปะทุกลางดึกของวันที่ 30 กันยายนต่อเนื่องถึงรุ่งเช้าวันที่ 1 ตุลาคมคริสตศักราช 1965
ภูเขาไฟแห่งความขัดแย้งที่อัดอั้นมานานของอินโดนีเซียก็ได้ปะทุขึ้นนำไปสู่เหตุการณ์ที่เป็นจุดพลิกผันและรอยด่างดำที่มืดมิดที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของประเทศกลุ่มทหารกบฏที่เรียกตัวเองว่าขบวนการ30 กันยายนหรือ G30S ได้บุกจู่โจมบ้านพักของนายพลระดับสูงของกองทัพบกอินโดนีเซียนายพล6 นายถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยมร่างของพวกเขาถูกนำไปทิ้งในบ่อน้ำลึกที่เรียกว่าลูบังบัวยาหรือรูจระเข้ชานกรุงจาการ์ตากลุ่มกบฏอ้างว่าการกระทำครั้งนี้เพื่อปกป้องประธานาธิบดีสุการโนจากการก่อรัฐประหารของคณะนายพลที่ได้รับการหนุนหลังโดย CIA ของสหรัฐแต่แผนการของกลุ่มกบฏกลับมีช่องโหว่ใหญ่หลวงพวกเขาไม่ได้จับกุมนายทหารระดับรองลงมาคนหนึ่งซึ่งก็คือผู้บัญชาการกองกำลังสำรองทางยุทธศาสตร์หรือกอสตราดนามว่าพลตรีสุหาโถสุหาโถผู้มีบุคลิกเยือกเย็นและเด็ดขาดได้ฉวยจังหวะนี้ก้าวขึ้นมาควบคุมสถานการณ์เขาสั่งการให้กองกำลังที่จงรักภักดีเข้าบทขยี้กลุ่มกบฏจนราบคาบภายในเวลาเพียงไม่กี่วันและประกาศอย่างชัดเจนว่าผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นองเลือดครั้งนี้คือพรรคคอมมิวนิสต์อินโดนีเซีย PKIข้อกล่าวหานี้เปรียบเสมือนการจุดไฟลงบนกองเพลิงแห่งความเกลียดชังกองทัพบกร่วมกับกลุ่มติดอาวุธทางศาสนาและพลเรือนเปิดฉากกวาดล้างพรรค PKI อย่างถอนรากถอนโคนทั่วทั้งเกาะชวาบาหลีและสุมาตรากลายเป็นทุ่งสังหารสมาชิกพรรค PKI สหพันธ์แรงงานชาวนาไปจนถึงชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์และถูกสังหารหมู่โดยไม่มีการไต่สวนใดๆว่ากันว่าแม่น้ำหลายสายบนเกาะชวาและบาหลีกลายเป็นสีแดงฉานไปด้วยเลือดตัวเลขผู้เสียชีวิตในช่วงปลายปีคริสตศักราช 1965 ถึงต้นปีคริสตศักราช 1966 ถูกประเมินไว้ตั้งแต่ 500,000 ไปจนถึงมากกว่า 1 ล้านคนพรรค PKI ที่เคยยิ่งใหญ่ถูกบดขยี้จนสูญสิ้นไปจากหน้าประวัติศาสตร์อินโดนีเซียในขณะที่ประเทศกำลังจมกองเลือดอำนาจของประธานาธิบดีสุการโนก็ถูกลิดรอนลงอย่างรวดเร็วสุหาโถกลายเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้ประเทศในสายตาของกองทัพในที่สุดเมื่อวันที่ 11 มีนาคมคริสตศักราช 1966 ท่ามกลางการประท้วงของนักศึกษาและแรงกดดันจากกองทัพสุการโนถูกบีบให้ลงนามในเอกสารสำคัญที่เรียกว่าซูเปอร์เซอร์มาหรือสุรัตปรินทะ 11 มาเรตซึ่งเป็นการมอบอำนาจบริหารประเทศทั้งหมดให้กับสุหาโถเพื่อฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยนั่นคือจุดสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของยุคระเบียบเก่าบิดาผู้ก่อตั้งประเทศอย่างสุการโนถูกกักกันบริเวณให้อยู่แต่ในบ้านพักขาดการติดต่อจากโลกภายนอกจนกระทั่งถึงแก่อสัญญกรรมอย่างเงียบเหงาในปีคริสตศักราช 1970 เมื่อซูฮาโตก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่2เขาได้พลิกโฉมประเทศอินโดนีเซียแบบหน้ามือเป็นหลังมือยุคสมัยของเขาถูกขนานนามว่าระเบียบใหม่ Order Baru หรือ New Order หากสุการโนคือผู้ขับเคลื่อนประเทศด้วยอุดมการณ์และวาทศิลป์อันเร่าร้อนสุฮาโตก็คือผู้ปกครองที่เน้นเสถียรภาพและการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเยือกเย็นเขาหันหลังจากกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์และเปิดประตูต้อนรับชาติตะวันตกนำพาประเทศเข้าร่วมกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติเพื่อขุดเจาะทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันก๊าซธรรมชาติและเหมืองแร่เพื่อรักษาสถานะผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จสุฮาโตได้สร้างระบบการเมืองที่ออกแบบมาเพื่อค้ำจุนตัวเขาเองโดยเฉพาะพรรคโกลกาแม้รัฐบาลจะอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแต่พรรคการเมืองถูกควบรวมให้เหลือเพียงไม่กี่พรรคและข้าราชการทุกคนถูกบังคับให้สนับสนุนโกลกาซึ่งเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลทำให้สุฮาโตชนะการเลือกตั้งแบบผูกขาดทุกครั้งตลอด30 ปีปัญจศีลอุดมการณ์5ประการของชาติถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือบังคับให้ทุกคนต้องคิดเหมือนกันองค์กรหรือพรรคการเมืองใดที่ไม่ยอมรับปัญจศีลเป็นหลักการสูงสุดจะถูกกวาดล้างทวิหน้าที่กองทัพไม่ได้มีหน้าที่แค่ป้องกันประเทศแต่ได้รับสิทธิชอบธรรมในการเข้ามาแทรกแซงและควบคุมการเมืองสังคมและเศรษฐกิจในทุกระดับทหารนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บริหารรัฐวิสาหกิจตลอดทศวรรษ 1970 และ 1980 สุฮาโตประสบความสำเร็จอย่างสูงในการพัฒนาเศรษฐกิจ
รายได้จากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงถูกนำมาสร้างถนนสะพานโรงเรียนและยกระดับการเกษตรจนอินโดนีเซียสามารถผลิตข้าวได้เพียงพอต่อประชากรเขาได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการพัฒนาหรือบาปะปัมบังูนันอัตราความยากจนลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ภายใต้ตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สวยงามและฉากหน้าที่สงบสุขมันคือความเงียบงันที่ถูกบังคับผู้ที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนนักศึกษาหรือนักสิทธิมนุษยชนจะถูกคุกคามอุ้มหายหรือจำคุกการเรียกร้องเอกราชในติมอร์ตะวันออกที่อินโดนีเซียบุกยึดในปี 1975 อาเจและป่าปัวถูกปราบปรามด้วยกำลังทหารอย่างโหดร้ายยิ่งไปกว่านั้นความมั่งคั่งมหาศาลจากการเติบโตทางเศรษฐกิจกลับไม่ได้กระจายสู่ประชาชนอย่างแท้จริงแต่มันไปกระจุกตัวอยู่กับครอบครัวของซูฮาโตลูกๆของเขาและกลุ่มนักธุรกิจเส้นสายหรือ crony capitalism จนเกิดเป็นคำศัพท์ที่ชาวอินโดนีเซียเกลียดชังที่สุดนั่นคือ KKN คอร์รัปชันการสมรู้คิดและระบบอุปถัมภ์เมื่อก้าวเข้าสู่กลางปี ค.ศ. 1997 ระบอบระเบียบใหม่ของประธานาธิบดีซูฮาโตดูเหมือนจะตั้งตระหง่านอย่างไม่มีวันสั่นคลอนตึกร้าฟ้าผุดขึ้นทั่วกรุงจาการ์ตาถนนสายหลักเต็มไปด้วยรถยนต์ราคาแพงและชนชั้นกลางกำลังเสพสุขกับตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะพุ่งทะยานไม่หยุดหย่อนแต่แล้วพายุลูกใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิดก็ก่อตัวขึ้นและจุดกำเนิดของมันไม่ได้อยู่ในอินโดนีเซียแต่มาจากประเทศไทยวิกฤตการณ์ทางการเงินในเอเชียหรือที่โลกขนานนามว่าวิกฤตต้มยำกุ้งได้เริ่มต้นขึ้นจากการลอยตัวค่าเงินบาทก่อนจะลุกลามราวกับไฟลามทุ่งไปทั่วภูมิภาคนักลงทุนต่างชาติที่เคยหอบเงินมาลงทุนอย่างบ้าคลั่งเริ่มตื่นตระหนกและดึงเงินทุนกลับประเทศแบบฉับพลันสำหรับอินโดนีเซียซึ่งระบบธนาคารเต็มไปด้วยหนี้เสียและการปล่อยกู้ให้กับบริษัทของครอบครัวและพวกพ้องของซูฮาโตผลกระทบที่ตามมานั้นรุนแรงระดับหายนะค่าเงินรูเปียที่เคยมีเสถียรภาพอยู่ที่ประมาณ 2,600 รูเปียต่อ$1ร่วงดิ่งลงเหวอย่างควบคุมไม่ได้ภายในไม่กี่เดือนมันอ่อนค่าลงไปทะลุ 14,000 รูเปียต่อ$บริษัทห้างร้านนับพันแห่งล้มละลายทันทีเพราะหนี้ต่างประเทศพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวคนงานนับล้านถูกปลดออกจากงานราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานทั้งข้าวสารน้ำมันพืชและนมพุ่งทะยานจนชาวบ้านร้านตลาดไม่สามารถหาซื้อมาประทังชีวิตได้รัฐบาลซูฮาโตจนตรอกจนต้องหันไปพึ่งพากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เพื่อขอกู้เงินฉุกเฉินภาพประวัติศาสตร์ที่ตราตรึงความอัปยศนี้คือภาพที่ประธานาธิบดีซูฮาโตผู้เคยยิ่งใหญ่คับฟ้าต้องก้มหน้าเซ็นสัญญารับเงื่อนไขมหาโหดของ IMF ในขณะที่มิเชล กอมเดซุสผู้อำนวยการ IMF ยืนกอดอกก้มมองลงมาประหนึ่งผู้ชนะเงื่อนไขเหล่านั้นบังคับให้อินโดนีเซียต้องตัดลดงบประมาณและยกเลิกการอุดหนุนราคาน้ำมันและไฟฟ้าซึ่งยิ่งตอกลิ่มความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนรากหญ้าทว่าท่ามกลางความอดอยากและเสียงโอดครวญของประชาชนซูฮาโตกลับแสดงความโอหังทางการเมืองออกมาในเดือนมีนาคม ค.ศ. 1998 เขาสั่งให้สภาที่ปรึกษาประชาชนหรือ MPR ซึ่งเต็มไปด้วยคนของเขาโหวตเลือกเขาเป็นประธานาธิบดีต่อเป็นสมัยที่ 7 หนำซ้ำเขายังจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่เต็มไปด้วยลูกสาวตู้ตุดซูฮาโตและกลุ่มเพื่อนสนิทมหาเศรษฐีนี่คือการสาดน้ำมันเข้ากองไฟอย่างแท้จริงความโกรธแค้นของมวลชนทะลุขีดจำกัดนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศซึ่งเคยถูกกดทับให้อยู่แต่ในห้องเรียนมาตลอด30 ปีได้รวมตัวกันเดินขบวนลงสู่ท้องถนนพวกเขามีข้อเรียกร้องเพียงหนึ่งเดียวที่ดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดินนั่นคือ Reformasi การปฏิรูปและเงื่อนไขแรกของการปฏิรูปคือซูฮาโตต้องลาออกจุดแตกหักที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤษภาคม คริสตศักราช 1998
ณมหาวิทยาลัยตรีศักติหรือ Trisakti University ในกรุงจาการ์ตาขณะที่นักศึกษากำลังชุมนุมประท้วงอย่างสันติกองกำลังรักษาความมั่นคงได้ใช้กระสุนจริงยิงเข้าใส่ฝูงชนนักศึกษา4 คนถูกสไนเปอร์ยิงเสียชีวิตเลือดของพวกเขาที่สาดกระเซ็นบนเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินของมหาวิทยาลัยกลายเป็นสัญลักษณ์ของวีรชนแห่งการปฏิรูปหรือพาฮาลวานเรฟอร์มาซีข่าวการสังหารหมู่นักศึกษาแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงดังไฟลามทุ่งวันรุ่งขึ้นจาการ์ตากลายเป็นนรกบนดินความโกรธแค้นความหิวโหยและความสิ้นหวังของคนยากจนในสลัมผสมโรงกับกลุ่มผู้ไม่หวังดีและการยั่วยุซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่ามีทหารบางกลุ่มอยู่เบื้องหลังได้แปลเปลี่ยนการประท้วงให้กลายเป็นจลาจลครั้งมโหฬารกรุสุฮันเม 1998 อาคารพาณิชย์ห้างสรรพสินค้าและรถยนต์ถูกเผาทำลายควันดำทะมึนบดบังแสงอาทิตย์แต่สิ่งที่น่าหดหู่ที่สุดคือความโกรธแค้นนี้ถูกเบี่ยงเบนเป้าหมายไปที่ชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนซึ่งถูกใช้เป็นแพะรับบาปทางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานย่านการค้าของชาวจีนอย่างโกลดอกถูกปล้นสะดมและวางเพลิงมีรายงานการข่มขืนกระทำชำเราสตรีเชื้อสายจีนอย่างโหดเหี้ยมนับร้อยคดีผู้คนนับพันถูกย่างสดในห้างสรรพสินค้าที่ถูกวางเพลิงเช่นที่ห้างโยเกียพลาซ่าชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีนที่มีฐานะต่างพากันหนีตายออกนอกประเทศทิ้งไว้เพียงบาดแผลทางใจที่ลึกเกินกว่าจะเยียวยาท่ามกลางบ้านเมืองที่กำลังลุกเป็นไฟนักศึกษานับหมื่นคนได้บุกเข้ายึดอาคารรัฐสภาหรือ MPR DPR Building พวกเขาปีนขึ้นไปบนหลังคาโดมสีเขียวโบกธงชาติและร้องตะโกนขับไล่เผด็จการในที่สุดแรงกดดันก็บีบให้เสาหลักที่ค้ำจุนอำนาจของซูฮาโตต้องพังทลายลงฮาโมโกประธานรัฐสภาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้จงรักภักดีที่สุดออกมาเรียกร้องให้เขาลาออกตามมาด้วยรัฐมนตรี14 คนในคณะรัฐมนตรีที่จับมือกันยื่นใบลาออกและที่สำคัญที่สุดพลเอกวิรันโตผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ส่งสัญญาณว่ากองทัพจะไม่ใช้กำลังปราบปรามประชาชนเพื่อปกป้องซูฮาโตอีกต่อไปชายชราผู้ครองอำนาจเบ็ดเสร็จมา32 ปีมองไปรอบตัวและพบว่าเขาไม่เหลือใครอีกแล้วเช้าวันที่ 21 พฤษภาคม คศ 1998 ณ ทำเนียบประธานาธิบดีเมอร์เดกาซูฮาโตในชุดซาฟารีสีเข้มก้าวเข้ามายืนหน้าไมโครโฟนด้วยสีหน้าเรียบเฉยเขาหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านด้วยน้ำเสียงที่เคยทรงอำนาจแต่วันนี้กลับแฝงไปด้วยความพ่ายแพ้ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียทันทีที่สิ้นเสียงประกาศเสียงชัยโยโห่ร้องของนักศึกษาและประชาชนก็ดังกึกก้องไปทั่วประเทศน้ำตาแห่งความปีติไหลรินทรราชได้ลงจากอำนาจแล้วยุคสมัยแห่งระเบียบใหม่ได้สิ้นสุดลงยังเป็นทางการอำนาจถูกส่งมอบให้กับรองประธานาธิบดีBJ Habibieผู้ซึ่งก้าวขึ้นมาเปิดประตูสู่ยุครีฟอร์มาซีอย่างแท้จริงหลังจากการล่มสลายของซูฮาโตอินโดนีเซียได้ก้าวเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านทางประชาธิปไตยที่ท้าทายและเจ็บปวดแต่เต็มไปด้วยความหวังยุคปฏิรูปได้ยกเลิกข้อจำกัดสื่อมวลชนปลดล็อกพรรคการเมืองและที่สำคัญที่สุดคือการกระจายอำนาจจากที่เคยกอดรวบไว้ที่จาการ์ตาคืนกลับสู่รัฐบาลท้องถิ่นบนเกาะต่างๆติมอร์ตะวันออกได้รับโอกาสให้ลงประชามติและแยกตัวเป็นเอกราชกองทัพถูกบีบให้ถอยกลับเข้ากรมกองและยุติบทบาททางการเมืองและในที่สุดอินโดนีเซียก็สามารถจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงจากประชาชนเป็นครั้งแรกในปีคศ 2004 จากเสียงฝีเท้าของมนุษย์ชวาในยุคน้ำแข็งสู่เรือใบแคนูของชาวออสโตรนีเซียนจากความยิ่งใหญ่ของสถูปบูโรพุทโธสู่ความมั่งคั่งของอาณาจักรมัชฌปาหิตจากกลิ่นเครื่องเทศที่ชักนำนักล่าอาณานิคมดัตช์สู่การหลั่งเลือดเพื่อเอกราชของชาวนูซันตาราและจากยุคเผด็จการที่กดทับสู่การเบ่งบานของประชาธิปไตยที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียไม่ใช่เพียงเรื่องราวของหมู่เกาะแต่คือมหากาพย์แห่งความหลากหลายการต่อสู้การล่มสลายและการเกิดใหม่ที่ยังคงถูกเขียนต่อไปในทุกๆวันโดยประชาชนกว่า270 ล้านคนผู้หลอมรวมกันภายใต้คำขวัญประจำชาติที่ว่าบินเนกาตุงกันอีกาเอกภาพท่ามกลางความหลากหลาย